เล่ห์จราชนตอนที่36หัวหน้ากงสักชิ้นไหม อ๋อผมไม่ชอบกินน่ะขอบใจ ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยง ก็เลยหิวนะ หัวหน้ากงผมปวดท้องนะอยากเข้าห้องน้ำนะครับ จอดรถ รีบไป หาเรื่องอู้งานเก่งนะ เท่าแกคิดเงิน ผมเก็บอันนี้ได้ ไปบ้านมีหลาน ให้จงฟางหนีไป บ้านมีหลานเร็วเข้ารีบไปบ้านมีหลาน ครับ เขาซ่อนไว้ที่บ้านตัวเองเหรอ คนที่อยู่ในบ้านน่าจะเป็นจงฟางเซียวเตา ครับ ไปให้เร็วที่สุดเราต้องตัดหน้าหน่วยข่าวกรองให้ได้ วางใจเถอะผมรู้จักถนนเล็กในฉางซาดี เราไปทางลัดกัน หัวหน้ากงเราแบ่ง3ทีมปฏิบัติการ ทีม A ที่โจมตีให้ผมเป็นคนนำทีม ทีม B และทีม C ให้คนนำทีม คิดว่าไงครับ ไม่เลวรอบคอบมาก เอาตามนี้ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เตรียมตัวลงมือ หยุดเอาหยุดเขาหนีไปแล้วครับ รีบขึ้นรถ เ
ไมภาพนี้ถึงวางไว้นี่ เคยติดอะไรไว้บนผนังไหม เสียวหลี่ ครับ ไปหาแผนที่ขนาด 80 คูณ 50 มา กับหมุดมากล่องนึง ครับหัวหน้า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ไปด้วยนะ ครับ อย่าเพิ่งแตะต้องให้อยู่แบบเดิม น้ำยังร้อนอยู่ ชาก็เพิ่งชง ทำไมจู่ๆเขาถึงหนีไปนะ นาย ไปถามดูสิ มีใครเห็นจงฟางออกไปไหม และออกไปยังไง ครับ หัวหน้าหวิน เอาของที่คุณสั่งมาให้ครับ ตำแหน่งของหมุดอาจจะเป็นจุดที่พวกเขาจะลงมือ แต่ผมไม่กล้ารับรองว่าผมปักหมุดเหมือนเป๊ะ อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง ผมมีคำถาม บนแผนที่นี้ทำไมถึงมีหมุด10 กว่าอัน อีกอย่างจำนวนก็ใช่ว่าถูกต้อง แค่จงฟางคนเดียว จะระเบิดได้หลายที่เลยเหรอ เก่งเกินไปแล้วมั้ง ผมก็สงสัยว่าในนี้ต้องมีอะไรซ่อนอยู่อีกตอนลิงหาวางแผนภารกิจนี้ก็ต้องคิดได้เหมือนกัน พวกเขาอาจจะมีกำลังคนไม่มาก จะทำภารกิจให้สำเร็จทั้งที่มีกำลังคนจำกัดได้ยังไง หัวหน้าคำถามของเขาผมก็เคยคิด แต่คิดยังไงก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้เหลือแค่จงฟางคนเดียว เขาจะระเบิดตั้งหลายที่ได้ยังไง คุณว่าเขามีความลับที่พวกเราไม่รู้อีกไหม ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่กำลังคิดว่า จงฟางต้องวางระเบิดหลายแห่งเขาคงไม่เลือกทำตอนกลางวัน ยังมีคำสั่งห้ามออกนอกบ้านยามวิกาลน่าจะเลือกตอนเที่ยงคืน เอาเวลาในตอนนี้มาคำนวณตอนนี้เวลา4:17 นาทีอีก7 ชั่วโมงกว่าจะถึงเที่ยงคืน เพราะงั้นอินหงเซินต้องหาให้ได้ว่ามีความลับอะไร ซ่อนอยู่ภายใน7 ชั่วโมงนี้ ไม่หาจงฟางแล้วเหรอครับ ไม่ใช่ไม่หา แต่เดี๋ยวค่อยหา ถ้าหลิงหานวางแผนให้จงฟางลงมือวางระเบิดเยอะขนาดนี้ผลลัพธ์ที่ตามมา อาจไปคาดคิดก็ได้ ดังนั้นเรื่องด่วนตอนนี้ คือนายต้องรู้ให้ได้ว่าทางสว่างของหลิงหานคืออะไร ไม่ถูกนะ เขาควรจะบังคับฉันให้ได้ไปหาจงฟางไม่ใช่เหรอ วิธีแก้ปัญหาเรื่องระเบิด
ที่จริงก็เหมือนเหรียญสองด้าน หาจงฟางเจอก็ไม่มีใครวางระเบิดกลับกันทำลายแผนการระเบิดก็จะหยุดจงฟางได้ ดังนั้นไม่ว่าเคอจิ้งผิงจะออกคำสั่งอะไรกับหวินหงเซินก็จะไม่มีใครสงสัย แต่เคอจิ้งผิงกลับให้เขาไปหาจงฟางทีหลัง คุณอู๋ไม่ควรออกคำสั่งแบบนี้ เพราะคุณอู๋อยากทำแผนหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ให้สำเร็จเร็วๆไม่มีทางให้เวลาหวินหงเซินสร้างตัวแปรอีก เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เขาจะไม่วางแผนซับซ้อนเกินไป แล้วเคอจิ้งผิงใช่คุณอู๋หรือไม่หวินหงเซินสับสนไปหมด เขาตกหลุมพรางของหลิงหาน หรือตกอยู่ในแผนใหม่ของเคอจิ้งผิงกันแน่ เขารีบออกไป เอาไปแค่ของสำคัญที่สุด อีกอย่างวิธีทำลายหลักฐานของเขาหยาบมาก จึงเห็นได้ว่า เขาต้องเจอเรื่องฉุกเฉินอะไรแน่ๆนะครับ ก็เลยต้องถอย แต่เป็นเรื่องฉุกเฉินอะไร มีคนมาฆ่าเหรอ คนที่จะฆ่าเขาเป็นใคร เขารู้ได้ยังไงว่าจงฟางหลบอยู่ในบ้านมีหลานนะครับ ถ้าไม่ได้จะเอาฆ่าเขา แสดงว่าภารกิจของเขามีปัญหา แต่พรรคพวกของเขาตายหมดแล้ว เขารู้ได้ยังไง พูดไปก็มีแต่เรื่องไร้สาระนายอยากบอกอะไรกันแน่ ผมคิดว่ามีคนส่งข่าวให้เขา ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า เขาติดเครื่องแจ้งเตือนที่พวกเราไม่รู้เอาไว้ พอเราเข้าใกล้ เขาจะรู้ตัวแล้วก็หนีไปก่อน นายไปตรวจสอบเถอะ ครับ หัวหน้าผมคิดว่านี่เป็นแค่กระดาษห่อธรรมดา ฉันก็หวังว่ามันจะเป็นแค่กระดาษห่อนะ ทิ้งไปแล้วกัน ฉันให้คนเก็บกระดาษแผ่นนี้กลับมา แต่จงฟางก็ยังหนีไป ดูเหมือนไม่เกี่ยวกับกระดาษแผ่นนี้ ปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่นะ กินช็อกโกแลตหมดแล้ว ก็แค่ทิ้งกระดาษห่อไป ไม่มีอะไรผิดปกติ นั่นมันนาย วินหงเซินถูกเลี้ยงดูจากตระกูลใหญ่ จะทำเหมือนนายได้ยังไง ก็ครับแต่ต่อให้เป็นคุณชายสูงศักดิ์ก็ต้องทิ้งขยะนะครับ ออกไป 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 ไปซะ ครับเฮ้ย ข้อมูลพวกนี้ยุ่งเหยิงเกินไป วินหงเซินไม่สามารถเอามันมารวมกันได้ชัดเจน ไม่รู้ว่ารายละเอียดอันไหนเป็นอันที่เขาต้องการจริงๆ โครงการนี้ใหญ่มากเกินไป ซับซ้อนเกินไป เข้ามา หัวหน้าวินจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะ คุณเกรงใจแล้ว งั้นคุณทำงานก่อน ผมยังมีภารกิจขอตัวก่อนครับ ฮัลโหลหอจดหมายเหตุใช่ไหม ผมคือวินหงเซินจากหน่วยข่าวกรองทาง มีเรื่องหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับทางคุณ ครึ่งเดือนก่อนหัวหน้าหลิงของเราติดต่อกับคุณไหม ใช่ เขาอยู่นานแค่ไหน อ่านข้อมูลอะไรบ้าง ได้ครับงั้นรบกวนคุณด้วย ถ้าหากตรวจสอบแน่ชัดแล้วโทรกลับมาหาผม เบอร์โทรของผมคือ รองหัวหน้ายุ่งไหมครับ ไม่ ฉันดูทางสว่างที่ลิงหานชี้ทางให้จงฟางอยู่ นั่งสิ ทำไม มีธุระกับฉันเหรอ รองหัวหน้า คุณที่เอาใบเกิดของหลิงหานมาให้หัวหน้าจี้ตอนนั้น คุณยังหาตัวเจออยู่ไหม หาเจอสิ จะหาเขาทำไม จู่ๆผมก็นึกได้ว่า
คนนี้อาจมีอันตราย นายกลัวว่าลิงหานจะแค้นที่เขาเปิดโปงชาติกำเนิด และคนญี่ปุ่นไปแก้แค้นเขา ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากลิงหานตาย บอกได้ว่าเขาเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่มีน้ำใจ แค้นครั้งใหญ่เขาลงมือเองไม่ได้ ต้องยืมมือของคนญี่ปุ่นเพื่อแก้แค้นแน่ นายนี่ใจดีจริงๆนะ จริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าไม่จำเป็น ความเห็นใจที่ไร้ประโยชน์ของพวกเรา อาจจะเป็นภาระกับพวกเราแล้วไม่มีประโยชน์อะไร ผมเข้าใจครับ แต่บางครั้งบางคำพูดถ้าผมไม่พูด มันก็คงจะรู้สึกผิดในใจ ชีวิตบางคนผู้เรามองข้ามได้ แต่สำหรับครอบครัวของพวกเขา การสูญเสียนั้น เจ็บปวดเหมือนฟ้าถล่มลงมา เมื่อกี้ตอนผมอ่านข้อมูลบังเอิญเห็นบันทึกการจ่ายเงินทำขวัญเข้า ไม่รู้คนโง่คนไหน ใส่มันเข้าไปในบันทึกของห้องทำงานหลิงหาน พอเห็นแบบนี้ ก็สะเทือนใจนิดหน่อย จู่ๆก็นึกถึงคนนี้ ช่างมันเถอะครับ คุณทำงานต่อเถอะ ผมขอตัวก่อน สะเทือนใจเหรอ ตั้งใจมาหาฉันเพราะเรื่องบ้าๆเนี่ยนะเฮ้ย ไม่ใช่ เขาไม่มีทางเอาความรู้สึกส่วนตัวมาที่หน่วยงาน ต้องไม่ให้ใครรู้จุดอ่อน เขาเอาดอกไม้แห้งใส่ไว้ในหนังสือเคมี ต้องมีนัยยะแน่ๆฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากหอจดหมายเหตุเมือง ข้อมูลที่หัวหน้าหลิงดูวันนั้นผมหาเจอแล้ว ได้ครับรอสักครู่ ว่ามาครับ หลิงหานอยู่ในหอจดหมายเหตุแค่ชั่วโมงกว่า ไม่มีทางอ่านข้อมูลทั้งหมดจบ ข้อมูลส่วนใหญ่ทำเพื่อตบตาคนอื่น ที่เขาอยากอ่านจริงๆ น่าจะเป็นข้อมูลการวิจัยจากทางตะวันตก การวิเคราะห์ชาติพันธุ์ชาวเอเชีย ตอนนั้นเขาอาจรู้แล้วว่าเคอจิ้งผิงมีปัญหา จึงอยากหาลักษณะเฉพาะที่ต่างจากคนจีนในตัวเคอจิ้งผิง ดังนั้นจึงไปหาข้อมูลการวิจัยแบบนี้ ถ้าเคอจิ้งผิงอยากจัดการเรื่องที่หลิงหานเคยไปหอจดหมายเหตุ สิ่งที่เขาอยากให้หวินหงเซินเห็น ไม่ใช่รายชื่อข้อมูลนี้แน่นอน สวัสดีครับ ผมอินหงเซิน เมื่อกี้ผมโทรหาคุณขอโทษนะครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะถามหน่อย ช่วงนี้คุณมีข้อมูลอะไรหายไปบ้างไหม
เป็นแบบนี้นี่เองคือจิ้งผิงโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว แค่แป๊บเดียวอินหงเซินก็คิดออก สมองใช้ได้เลยนะ ไม่งั้นเขาจะเป็นคนสำคัญได้ยังไงกันล่ะ เพิ่งมาไม่นานเขาฐานะเท่าเราแล้ว เอ๊ะก็นั่นน่ะสิ ถ้าในสาขามีเรื่องใหญ่ที่ต้องประชุม มีแค่หัวหน้าแผนกอย่างเราที่เข้าร่วมได้ตอนนี้ กวาดอินหงเซินไปเหมือนจะประชุมไม่ได้ซะงั้น หัวหน้า เวลามีน้อย ผมเข้าประเด็นเลยนะครับ เร็วเลย สถานที่เหล่านี้มีธนาคาร โรงพยาบาล โรงเรียน เทศบาลเมือง และห้างสรรพสินค้า ถ้าสถานที่เหล่านี้เกิดระเบิดแบบส่งต่อเป็นทอดๆนั้นเท่ากับแถบนี้โดนระเบิดหมด ส่งต่อ นี่ไม่ใช่ส่งบอลนะ ตอนนี้เหลือแค่จงฟางคนเดียว จะส่งต่อยังไง ระเบิดจากท่อใต้ดิน ครึ่งเดือนก่อน ลิงหาไปหอจดหมายเหตุเมือง อยู่ในนั้นชั่วโมงกว่า แล้วแบบแปลนท่อใต้ดินของฉางซาก็หายไป ผมพอดูคร่าวๆก็พอเข้าใจว่าเขาคิดทำอะไร จงฟางน่าจะเอาดินระเบิดวางไว้ที่ท่อใต้ดินพวกนี้ แล้วก็ บริเวณรอบๆทุกที่วางดินระเบิดมีวัตถุของแข็ง Wi-Fi ที่ระเบิดได้ง่ายในทุกใต้อาคารสำนักงานมีถังบำบัดน้ำเสีย แค่มีเปลวไฟก็จะเกิดแก๊สระเบิดได้ง่าย แรงระเบิดจะส่งผลให้วัตถุ Wi-Fi ลุกไหม้ถ้าไม่ดินระเบิดรอบๆเกิดการระเบิดอีกละลอกด้วยเหตุนี้ก็จะเป็นการระเบิดแบบต่อเนื่อง และการระเบิดต่อเนื่องแบบนี้แค่คนเดียวก็จัดการได้แล้ว เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ครึ่งเดือนก่อน งั้นที่แก๊สระเบิด คุณรู้ไหมว่าอยู่ไหนอะ น่าจะเป็นโรงพยาบาลทหารที่มีหลานเคยทำงาน เขากับจงฟางคุ้นเคยกับที่นั่นทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าท่อใต้ดินแบบนั้นมีดินระเบิดเยอะขนาดนั้น บริเวณนี้ก็เท่ากับถังดินปืนขนาดใหญ่โยนบุหรี่ทิ้งเด็กจุดประทัดขอแค่มีเปลวไฟทำให้เกิดระเบิดได้ และเป็นไปได้มากว่าจงฟางจะลงมือในคืนนี้ สถานที่ปลอดภัยสุดท้ายของเขาถูกเราหาเจอแล้ว ดังนั้นหัวหน้า ผมแนะนำให้ลงมือทันที แจ้งทีมค้นหาให้รีบไปที่นั่น ให้ดูแลทางเข้าออกท่อระบายน้ำทั้งหมดให้ดี แล้วก็พาคนกองบังคับการตำรวจตรงไป รักษาระเบียบในที่เกิดเหตุไว้ วินหงเซินนายกับหัวหน้ากองรับผิดชอบภารกิจครั้งนี้ทรัพยากรทั้งหมดในสาขาผู้นายใช้ได้อย่างเต็มที่ ครับ ไปเถอะ หัวหน้าคนมาถึงแล้วครับ ปิดล้อมทุกทางแยก ตรวจสอบรถอย่างเข้มงวด รับทราบ แยกย้าย อันนี้ไว้รถคันหลัง อันนี้ไว้รถคันหน้า เร็วเข้า หัวหน้า ผมจะไปโรงพยาบาล คุณไปดูทางธนาคาร พอจัดการดินระเบิดเสร็จแล้วคุณค่อยมาพบผมที่โรงพยาบาล ได้ งั้นผมไปก่อนครับ เฝ้าไว้ให้ดี คนไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าใกล้ ครับ วันนี้มีภารกิจใหญ่แถวโรงพยาบาล ได้ยินว่าจงฟางอยากวางระเบิดต่อเนื่องละแวกนี้ ไปบอกคุณหมอ ว่าให้เก็บยาที่ทำให้เกิดระเบิดได้ง่ายไว้ให้ดี ตอนนี้ใครอยู่ข้างล่าง หลิวเชาจากทีม 2 ครับ ให้จับตาดูทุกซอกทุกมุมในโรงพยาบาล มีหลานทำงานที่นี่มานานมาก คุ้นเคยกับที่นี่มาก ก็แปลว่าจงฟางคุ้นเคยกับที่นี่ด้วย อย่าให้เขาฉวยโอกาส เข้าใจครับ บนถนนมีถังขยะ พวกคุณจะทิ้งลงพื้นให้ได้ ถ้าเกิดไฟไหม้นี่จะทำยังไง ได้ครับ ไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าแล้ว ไปเถอะ ไปเร็ว หัวหน้าถัง ตั้งแต่นี้จนถึงก่อนภารกิจจะจบลง ห้ามมีเปลวไฟบนถนน พยายามให้พวกเขาอยู่แต่ในบ้านอย่าเดินเพ่นพ่าน วางใจเถอะ ผมจัดการเอง เปิดลังนี้ซะ ทีมละ2 คน คนหนึ่งถือไฟฉาย คนหนึ่งถึงกาน้ำ พอลงไปแล้วสาดพื้นให้เปียกทันที หลังหาดินระเบิดเจอ ให้คนหนึ่งจัดการที่เกิดเหตุ อย่าเหลือสิ่งที่อันตรายไว้เด็ดขาด ไปเถอะ เสี่ยวหวง นายจัดการหน่อย วางใจเถอะหัวหน้า หัวหน้าถัง มากับผมหน่อย ได้ ทีละ2 คน นี่ หัวหน้าถัง ผมจำได้ว่าคุณเป็นคนฉางซา
อ๋อ ใช่ ตั้งแต่เกิดผมไม่เคยไปจากฉางซาเลย งั้นคุณคุ้นเคยกับตอกซอยของฉังซานี้ไหม ที่ผมต้องการไม่ใช่แค่พอรู้ แต่รู้เป็นอย่างดี คือจะพูดยังไงดี ผมไม่กล้าพูดว่ารู้หมดว่าถนนทุกเส้นตรอกทุกแห่งในฉางซามีอะไรบ้าง แต่ว่าผมรู้ดีแน่ ในขอบเขตนี้ มีตรงไหนบ้างที่คนไม่ค่อยสนใจ และไม่ได้มีการใช้งานจริง งั้นผมต้องดูให้ดี ก็เพราะปกติคนไม่ค่อยสนใจนะ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ๆ ถึงผมก็เป็นคนฉังซา แต่จากไปนานเกินไป มีหลาย ๆ ที่ที่ผมไม่รู้จัก กับเรื่องนี้ ต้องพึ่งคุณแล้ว สถานที่ปลอดภัยสุดท้ายของจงฟางถูกเราจัดการไปแล้ว เพื่อทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ เอาของไปให้ครบ เป็นไปได้มากว่าคุณจะซ่อนอยู่แถวนี้ ระวังความปลอดภัยให้ชาวบ้าน อ๋อ ได้ เรามาร่วมมือกัน คืนนี้ จงฟางต้องตายด้วยน้ำมือของเรา เขาคงยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันหรอกนะ เลขาอูยังไม่ได้บอกเขาหรอก คุณวางใจได้ ผมจะอยู่ข้างๆคุณช่วยคุณทำภารกิจให้สำเร็จ งั้นก็ดีครับ พอคุณหาเจอแล้ว ก็ไปหาผมที่โรงพยาบาลทหาร หัวหน้า เขาต้องแอบเข้าทางประตูหลัง จากประสบการณ์ผมกลางดึกมืดๆลมแรงๆคนชั่ว จะไม่เข้าประตูหน้าหรอกดังนั้นประตูหลังคือทางเลือกที่ดีที่สุด คุณว่าใช่ไหมครับ นายเลยทำเรื่องชั่วไม่ได้ พอเขาปิดประตูหลังก็จับนายได้แล้ว หัวหน้าวิน ผมคิดออกแล้ว อยู่ที่ไหน บังเอิญมาก อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ออกจากประตูโรงพยาบาลทางเหนือ 200 เมตร มีถนนที่ไปทางตะวันออกและตก ถนนเส้นนี้ยิ่งไปทางตะวันตกก็ยิ่งเปลี่ยว ทางใต้ของถนนเป็นเขตที่อยู่อาศัย แต่ด้านหลังกำแพงกั้นที่อยู่อาศัยกับพื้นที่ตรงกลางถนนปลูกต้นไม้เอาไว้ ทางเหนือของถนนเป็นเขตโรงงานที่วางแปลนใหม่ ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง พอตกกลางคืนก็มืดสนิท ดังนั้นแถวนั้นเลยให้ความรู้สึกแปลกๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน บนถนนเส้นนี้มีห้องจ่ายไฟที่ถูกทิ้งร้าง ห้องจ่ายไฟนั้นปีที่แล้วมีคนตาย สภาพการตายอนาถมาก คนแถวนั้นเลยรู้สึกว่าที่นั่นน่ากลัวมาก ตอนเดินผ่านจะไม่กล้าเข้าใกล้ หลังเกิดเรื่องนั้นห้องจ่ายไฟก็ถูกทิ้งร้าง บอกว่ารอตอนสร้างโรงงานก็ค่อยซ่อมแซม ที่พูดมา ก็อยู่ใกล้ที่นี่มาก หัวหน้าวิน นั่นแปลว่า จงฟางหลบอยู่ที่นั่นเหรอ หัวหน้าวิน ข้างหน้าคือห้องจ่ายไฟ หน้าต่างนั่นเป็นแบบบานเกล็ด มองลอดช่องหน้าต่างจะเห็นความเคลื่อนไหวของเราได้ง่าย ถ้าพวกเราไปตรงๆ ก็จะถูกจับได้ ข้างๆเป็นป่าเล็ก ถึงจะไม่ถูกมองเห็นได้ง่ายๆ แต่ในนั้นมีของเกะกะ ถ้าเราเผลอทำเสียงดังเข้า ก็ถูกจับได้แน่ หัวหน้าถัง พาคนของคุณไปล้อมด้านหลัง ได้ ตามมา ไป
ระวังฮะเฮ้ย ปล่อยหัวหน้ากงซะ เอารถมาให้ผม ปล่อยผมไป ได้ รถอยู่ทางนั้น แต่คุณห้ามทำอะไรหัวหน้ากง เราหาดินระเบิดเจอหมดแล้ว ต่อให้คุณหนีไปได้ ก็ทำงานที่คุณอู่มอบหมายไม่สำเร็จหรอก ผมเชื่อคำโบราณประโยคนึง ตราบใดที่ยังมีชีวิต ก็ย่อมมีความหวัง หัวหน้ากงอย่าขยับอย่าจับผม เรื่องชาติกำเนิดปลอมที่คุณแต่งขึ้นทำให้ลิงหานตายอนาถกุญแจรหัสล่ะ คุณหาไม่เจอหรอก หัวหน้ากง ค่อยๆนะครับ หัวหน้าเขาตายแล้ว แล้ว กุญแจไขรหัสล่ะ ไม่ยอมพูด ต้องจับเป็นบอกนายว่ายังไงอึด หัวหน้ากง ผมคิดจะยิงไหล่เขาแต่เขาถลาไปข้างหน้า เลยยิงไปโดนหน้าอกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ เมื่อกี้ขอบคุณนะคนกันเองนะอย่าเกรงใจ เมื่อก่อนไม่รู้เลยว่า คุณยิงปืนแม่นมากหัวหน้า ผมก็แค่โชคดี ฟ้ามืดยิงมั่วซั่วไปนัดหนึ่งนาย2 คน แบกเข้าไป หัวหน้า ปืนคุณครับ อ๋อ หัวหน้า หาจงฟางกับดินระเบิดเจอทั้งหมด แต่ตอนจับจงฟางเขาถูกยิงตายแล้ว กุญแจรหัส หัวหน้ากงตรวจสอบเสร็จแล้วเหรอนี่เกือบตรงกับคุณปักหมุดไว้ แค่ตกหล่นไปไม่กี่ที่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พวกเขาเอาแผนที่นี้แล้วก็ไปรื้อดีระเบิดพวกนั้นก็พอ ใช้ได้เลยนะเดาแผนของลิงหานได้ไม่ผิดเลยสักนิดเดียว ถ้าไม่รู้คงคิดว่าคุณเป็นคนวางแผนไร้คุณธรรมนี่ ผมแค่โชคดี คุณก็คิดได้นะ เพราะผมมีปมในใจกับลิงหานเลยใช้ความคิดมากขึ้นไปหน่อย เรากลับกันเถอะ อย่ารีบสิไม่ไปดูที่โรงพยาบาลเหรอไม่ได้รีบขนาดนั้น กลับไปในงานเรื่องนี้กับหัวหน้าดีกว่า ถึงหาจงฟางเจอแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นปริศนาอยู่ กลับไป ยังไม่รู้ว่าจะอธิบายกับหัวหน้ายังไง โทษคุณไม่ได้ เรื่องนี้ต้องโทษผม วางใจเถอะ เรื่องกลับไปอธิบาย ผมจัดการเอง หัวหน้าถัง ขอบคุณนะไม่เป็นไรครับ กลับดีๆนะครับไปตอนนั้นเราห่วงเรื่องกุญแจไขรหัสเลยไม่กล้ายิงจุดสำคัญของเขา จงฟางใช้ประโยชน์จากจุดนี้ท่าทางเขาเหมือนอยากตาย ดังนั้นถึงได้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น หัวหน้าเป็นเพราะผมบกพร่องในหน้าที่ ผมยินดีรับผลที่ตามมา หัวหน้า ไม่ว่ายังไง ภารกิจครั้งนี้ของพวกนายก็ถือว่าเป็นเสี่ยงชีวิต ถ้าเกิดเหตุอะไรในระหว่างภารกิจจริงๆ นาย2 คนก็กลับมาไม่ได้แล้ว เทียบกับความภักดีที่พวกนายมีต่อก๊กมินตั๋งครั้งนี้ล้มเหลวก็ไม่เป็นไร ขอบคุณครับหัวหน้า นั่งเถอะ แต่จะว่าไปแล้ว เรื่องกุญแจไขรหัสยังต้องเร่งมือหน่อย วินหงเซินนายคิดเห็นยังไง ตอนนี้ยังไม่มี แต่ทุกเรื่องอยู่ที่การกระทำช่วงที่ทรมานที่สุดผ่านไปแล้ว คงไม่ล้มในตอนที่ใกล้ถึงจุดสูงสุดหรอก หัวหน้า กุญแจรหัส ถ้าจงฟางทำลายไปแล้วเหรอคืองี้ หลังจากเขาออกจากบ้านมีหลาน ก็คิดแต่เรื่องระเบิดต่อเนื่อง ต้องถูกบีบจนเข้าตาจน พอร้อนใจมากๆ ไม่แน่อาจทำลายกุญแจรหัสแล้ว เขาไม่ได้มันไป คนอื่นก็อย่าหวังจะได้
นี่ไม่ใช่ความคิดของพวกเขาเหรอ น่าจะไม่หรอก การที่เขาจับหัวหน้าโกงเป็นตัวประกัน ถ้าเขาเก็บกุญแจรหัสไว้ จะทำให้เขารอดไปได้พอพูดถึงเรื่องกุญแจรหัส ถึงแม้จะหายากมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเบาะแส ฉันเชื่อว่าถ้าเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้น มันจะต้องทิ้งร่องรอยไว้ พวกเราควรนำเรื่องทุกอย่างมาคิดให้ดีๆ อย่างละเอียด พวกเราก็จะเข้าใจปัญหาได้มากมาย เอาเถอะ วันนี้พอแค่นี้ เลิกประชุมได้ เรื่องใหญ่แค่ไหน ไว้กลุ่มพรุ่งนี้วินหงเซินนายรอก่อน อีกเดี๋ยวนายจะไปโรงพยาบาล ฉันจะไปกับนาย เย่หมิงเนี่ยเป็นเด็กน่าสงสาร หลายปีมานี้ไม่ง่ายเลย เขาหาคนที่จะฝากชีวิตไว้ได้ ฉันก็สบายใจ แต่พูดตามตรงนะ ฉันไม่อยากให้เขาคบคนวงการเดียวกัน แต่ฉันพูดมากไปก็ไม่มีประโยชน์ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเขาชอบฉันก็ต้องยอม แต่ฉันอยากบอกนายว่า เด็กคนนี้หัวรั้น อย่าทำให้เขาผิดหวัง พูดสิไม่กินเหรอ ผมก็แค่แปลกใจนะครับ ไปสิรออะไร ผมต้องจัดการเอกสาร คุณไปก่อนเถอะ นายเนี่ยบางครั้งพวกนายก็เหมือนกันมาก พอทำงานขึ้นมาก็ทุ่มสุดตัว แต่นายต้องรู้ไว้ด้วยว่า คนที่เขาอยากเห็นคือนาย ไม่ใช่ฉัน รีบทำซะ ปฏิกิริยาและการกระทำของเคอจิ้งผิง แปลกมากทำให้วินหงเซินตกอยู่ในความสับสนอีกครั้ง ดูเหมือนเขาสบายใจกับความคืบหน้าของเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่เหมือนคุณอู๋ที่รีบร้อนอยากหากุญแจรหัสให้เจอ ไม่ลังเลที่จะสร้างระเบิดต่อเนื่อง แต่ก่อนจงฟางจะตายท่าทางที่มีต่อชาติกำเนิดของหลิงหานก็พิสูจน์ได้ว่า ข่าวกรองที่ทางองค์กรให้มานั้นถูกต้อง เรื่องชาติกำเนิดปลอมที่คุณแต่งขึ้นทำให้ลิงหานตายอันดาลกุญแจรหัสล่ะ คุณหาไม่เจอหรอก ดูท่าว่าวิธีเดียวจะพิสูจน์ได้ว่าเคอจิ้งผิงก็คือคุณอู๋ก็คือหาห้องลับบนแบบแปลนให้เจอ เป็นเขาจริงๆ คนนี้เป็นปีศาจ เขาเห็นทุกคนเป็นหมาควบคุมเอาไว้ในกำมือ และที่น่ากลัวก็คือ เขาไม่แค่ทำสำเร็จ แต่ยังไม่เคยเสียเปรียบด้วย
พี่ครับ 爱情